เดี๋ยวตกเรือเราไปออกอีกประตูไหมตรงนี้แน่นเชียดูดิทางเข้ามันมีแค่2ทางไงทุกคนข้างในเป็นท่าเรือ1เราต้องไปรับตั๋วท่าเรือ4เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปที่ท่าเรือ4โอ้ยตายแล้วกูจะไป4ยังไงวะเนี่ยท่าเรือ4ออกประตู1เลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าเดินย้อนไปออกประตูโอ้โห3ออกประตู1ค่ะตายห่าแล้วอีก7 นาทีทันไหมเนี่ยทันโอ้ทุกคนแล้วดูทางออกแม่งมีแค่นี้เนี่ยจริงๆเขาจะมาตรงนี้เราจะได้ขึ้นเรือปะเนี่ยเพราะจริงมันเขามีให้ไปเช็คอินตรงในห้างนะบอกประตู4ตรงไหนวะหาไม่เจอจองมาชื่ออะไรคะมะตูมครับมะตูมอ๋อนี่ครับแล้วต่อคิวตรงไหนเอ่ยด้านในนี้เลยด้านในนี้เลยนะค่ะมีสติ๊กเกอร์นะคะแล้วก็ตั๋วลงเรือท่าระบายค่ะเราจองดาดฟ้าไว้นะนี่เขาจะมี3ชั้นนะไว้เอาขิดเป็นบุฟเฟ่ไอ้นั่นด้วยบุฟเฟ่น้ำชานะบุฟเฟ่น้ำชา3 ชั่วโมงนะได้เดี๋ยวขอถ่ายอาหารก่อนนะมาทุกคนมาดูอาหารกันข้าวสวยข้าวผัดข้าวมันไก่ทอดซอสบาร์บีคิวไก่ทอดซอสมะขามทอดมันนะทอดมันเต้าหู้ทรงเครื่องผัดไทยผัดหมี่ฮ่องกงนะแล้วก็เฟรนช์ฟรายซุปมีอะไรวะซุปต้มยำนะซุปต้มยำแล้วกะหล่ำผัดน้ำปลาผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะพี่นะขนมปังกระเทียมส้มตำยำคะน้ากุ้งสดนะลาบไก่แล้วก็ขนมนะขนมแล้วก็พวกสลัดนะมีซูชิแล้วก็นี่กุ้งเผาเขารอเผาอยู่นะอันนี้เผาเสร็จแล้วตัดหนวดให้ด้วยหอยแมงผู้แหวบตอนนี้เป็นโชว์ลำไทยนะไปเดี๋ยวเราต้องลงมาที่ชั้น2นะเราจะไปเอาน้ำชานะแล้วโอ้โหจะบอกกันนี่แค่หัวทิ่มนะทุกคนชันนิดนึงนะน้ำชาอยู่ไหนน้ำชาเอาจากไหนมีน้ำชากับมีแซลมอนนะที่เราต้องลงมาเอานะตรงเจอแล้วนี่นะโอเคเป็นเบียร์สดนะเบียร์สดก็คือต้องเอาแก้วมาเองนะอันนี้บุฟเฟ่ตลอดจนขึ้นเรือเลยนะทุกคนชั้น2จะเป็นห้องแอร์นะทุกคนที่นั่งนี่ดูหรูหรานี่นะเป็นโซฟาด้วยไปนี่นะน้ำชากุ้งเป็นยังไงบ้างกุ้งอร่อยไหมสดไหมเดี๋ยวชมกุ้งสวยๆนะคะได้ถ่ายวิดีโอกันนะคะโอเคจะให้ดูวิวข้างๆเรื่อยๆนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับมาเที่ยวด้วยกันนะบนเรือด้วยกันมีกระทงให้ฟรีด้วยนะมีกระทงให้ลอยด้วยนะเราจะไม่รู้ว่าเขาจะลอยยังไงนะนี่ฮะมีโซนที่แบบprivate ด้วยนะทุกคนเป็นหัวเรือนะหัวเรือจริงๆนะถ้าไม่มีแม่นี่ผมนั่งเรือ30 บาทล่องให้ดูแล้วแต่นี่แม่ก็กินด้วยไงแต่เราอิ่มแล้วไงเราก็ขอซัดแต่น้ำชาแล้วกันนะมันบุฟเฟ่นะกินไปเรื่อยว้าวสวยครับมาดูวิวพร้อมๆกันนะสวยงามอลามแท้แลทะลึงสะพรึงทั่วปัตตภีผมจะไปเป็นหนังจีนแล้วมั้งเนี่ยทำไมรถไฟฟ้าเขาจอดกลางลำอย่างเงี้ยล่ะพี่สวัสดีค่ะพี่จอดกลางน้ำด้วยนะขอบคุณครับดอกกุหลาบครับพี่บอกให้ดูวิวรอบๆไปเรื่อยนะได้ไงแวบฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้ก่อนนะฮะเรือก่อนนะคะไปมาแล้วมาแล้วตรงหน้าเอเชียทิกนะตรงหน้าเอเชียทิกว้าวเรามาเดินไปใกล้ๆนะสวัสดีมันลอยกระทงทุกคนนะครับสวัสดีลอยกระทงทุกคนนะครับใครไม่ได้โอ้โหใครไม่ได้ออกไปลอยกระทงนี่มาลอยกับมะตูมวอล์กกิ้งนะทุกคนเฮ้ยเกียร์จุดอีกแล้วเดี๋ยวโอ้ยผมได้ยินเสียงโอ้ยจุดจุดใกล้ๆเลยโอ้โหตายแล้วจุดใกล้จัดเลยจะไปเอาเบียร์โหทุกคนเซอร์ไพรส์เลยผมเนี่ยเอาแก้วไปวางก่อนโอ้โหเดี๋ยวถอยก่อนมันใกล้ไปกำลังลงไปเอาเบียร์เลยโอ้โหนั่งก่อน
มาใหม่ผมรีดสัญญาณมาใหม่ทุกคนผมรีดสัญญาณมาใหม่แล้วโอ้ยตอนนี้เราลอยกระทงบนเรือนะลอยกระทงบนเรือแล้วมีชมพูไปเรื่อยๆนะตอนนี้โอ้อยู่ที่หน้าไอคอนสยามนะครับเนี่ยพาผู้ใหญ่ขึ้นมาข้างบนปลอดภัยนะไม่ต้องไปเดินเบียดเสียดนะครับจะบอกว่าภูมีสองทางนะคนจะบอกว่าภูมีสองทางเมื่อกี้หน้าไอคอนสยามใช่ไหมนี่ไงเดี๋ยวดูข้างหลังนะนี่ภูด้านเอเชียทีกนะด้านหลังเป็นภูเอเชียทีกนะครับขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับอันนี้เราเป็นทริปพิเศษนะเราเป็นทริปพิเศษก็คือเรา3ชั่วโมงนะก็คือจอดแช่ดูภูนะ1ชั่วโมงแล้วเราก็จะล่องอีก2ชั่วโมงนะพี่ก็คือจะเป็นบุฟเฟ่น้ำชาด้วยนะทุกคนน้ำชามีฟองนะฮะนี่ไว้เอาขิดนะไป2ลำนู้นแทนนะเรือจะเป็น3ชั้นนะทุกคนนะชั้น2จะเป็นห้องแอร์นะชั้น3ก็ห้องแอร์แต่เราเลือกเป็นชั้นดาดฟ้านะพาแม่ถ่ายรูปสนุกสนานนะโหมีปีกด้วยทุกคนมีปีกด้วยไปสวยไหมเปล่าตอนนี้เราผ่านที่สะพานตักสินนะเนี่ยสะพานตักสินอยู่ด้านหลังนะสวยว่ะสวยไม่เห็นหน้าโคตรสวยบอกตรงๆโคตรสวยด้านหลังจะเป็นวิวไอคอนสยามนะทุกคนนะแซลมอนจะอยู่ชั้น2นะแซลมอนชั้นบนไม่มีขอบคุณครับเฉียวหัวเลยฮะเฉียวหัวเลยสะพานพระปกเกล้านะจ๊ะแมวคนอย่างเยอะทุกคนเอ้ยนี่นะถ้าเราพาผู้ใหญ่มาเที่ยวนะก็ขึ้นเรือนะไม่ต้องไปเบียดนะเดี๋ยวเป็นลมนะนี่ MC สวยไหมทุกคน MC สวยขอหัวใจหน่อยทุกคนเร็ว วัดอรุณแล้ว วัดอรุณค่ะฝั่งซ้ายมือของเรือนะคะ สวยงามมากเลยวันนี้มีจัดงานใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะลอยกระทงกันนะคะ ที่บริเวณหน้าวัดพระแก้วใกล้ถึงแล้วนะคะคุณลูกค้าสามารถลงไปเตรียมตัวที่ชั้น1ได้เลยนะคะลูกค้า2ท่านนะคะจะได้กระทง1ใบนะคะนี่เขาเป็นสไลเดอร์เห็นไหมแม่เขาเป็นสไลเดอร์ฉลาดไม่ต้องหย่อนนะฮะงามแท้ดีไปเฮ้ยสวยอันนี้สวยโอ้โหเฮ้ยช็อตนี้แจ๋วให้แม่แรกก่อนเราหามุมถ่ายแป๊บนึงนี่กระทงของแม่นะจ๊ะอันนี้เราให้ดูนี่กระทงเขานะโอ้โหเพียบเลยไปเร็วเราคิวแรกเลย The first อร่อยยังไงอ๋อห้ามออกใช่ไหมจ๊ะห้ามออกนะเขามีที่กั้นนะทีละคนเนี่ยทีละ2คนได้เลยจ้า2ทางเลยครับ2ทางเลยครับ2ทางเลยอธิษฐานด้วยแม่อธิษฐานกับแม่นะอธิษฐานกับแม่ไปแล้วนะนี่นะเป็นวิธีการลอยเลยลอยออกไปแล้วของเราไปแล้วนะจ๊ะเป็นเนื้อสาธุนะจ๊ะด้านหน้าเป็นวัดพระแก้วนะวัดพระแก้วนะขอให้ทุกคนเจริญมีความสุขนะร่มเย็นเป็นสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนานะฮะสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับทุกคนนะครับสิ่งอะไรไม่ดีล่องลอยไปกับสายน้ำนะฮะเป็นการขออภัยกับแม่น้ำคงคานะครับผมจังหวัดพระแก้ววัดอรุณนะสวยจัดนะมีแสงสีเสียงมีเวทีนะฮะสำหรับใครที่มาลอยกระทงที่นี่ก็จะเป็นสไลเดอร์นะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับเรือไวท์ออคิดริเวอร์คูดนะคะเชิญพี่น้องนักท่องเที่ยวนะคะสามารถมาทานข้าวดินเนอร์แล้วก็มารับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ2ฝั่งได้เลยนะคะที่เรือไวท์ออคิดริเวอร์คูดนะคะขอบคุณค่ะ